ししたかきくけこんなにもさしすせソフトクリームゴゾロップで一個は立ちつてとるってきたのに胸の利子をはぎふってほんとショートケーキフワイキャンディーペロペロチョコレートの皮でถ้าใครสนใจมาได้เลยนะคะ アイスクリームとプリンのお城で สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเที่ยวกันไหมกาญจนบุรี EP 2ตอนนี้เนี่ยเรากำลังเดินทางไปน้ำตกเอราวัณกันเขาบอกว่าน้ำตกเอราวัณนะคะเป็นท็อป 10 ของประเทศไทยเลยก็คือขึ้นชื่อมากๆเรื่องของความน้ำใสปลาเยอะมีทั้งหมด 7 ชั้นด้วยกันก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ใหม่จะพาทุกคนไปถึงน้ำตกชั้น 7 ได้หรือเปล่าก่อนที่เราจะเข้าน้ำตกเอราวัณใช่ไหมเราก็จะมีด่านเก็บค่าบริการนะคะผู้ใหญ่นะคะคนละ100 บาทถ้าเด็กเนี่ยคนละ50ลดเรา30 บาทนี่ได้บัตรมาแล้วลุยจ้าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตกดีกว่าค่ะถึงกันแล้วอย่างรวดเร็วที่สุดในโลกสำหรับ EP เนี้ยจะบอกว่าก็เล่นน้ำก็ช่ำๆใครที่ชอบแบบว่าเอาเท้ามาแช่น้ำจุ่มน้ำคลายเครียดอย่างเงี้ยคลิป EP นี้เนี่ยเหมาะมากๆเพราะว่ากิจกรรมของเราแล้วก็ที่พักของเราเนี่ยจะพาทุกคนไปกับสายน้ำชิลๆกันเลยทีเดียวนะคะใหม่แนะนำให้มาแบบว่าช่วงเช้าๆก็กำลังดีก็คือว่ามันจะทำให้คนไม่เยอะมากจนเกินไปแล้วก็อากาศไม่ร้อนเดี๋ยวพาไปเดินดูข้างในดีกว่าค่ะอันดับแรกที่เรามาถึงน้ำตกเอราวัณก็คือยังไม่ไปน้ำตกเราจะซื้อเสบียงขึ้นไปก่อนเพราะว่าระยะทางไปมันไกลมากเดินไปเข้าไปก่อนจะถึงชั้น 7ก็ประมาณ 1.5 กิโลอะไรเงี้ยนี่มันมีร้านส้มตำไก่ย่างอาหารคลาสสิกนะคะไปซื้ออาหารกัน40 บาทส้มตำเอาอะไรดีทุกคนน้ำตกหมูได้จ้าเอาเท่านี้ค่ะนี่ก็มีชูชีพให้เช่านะคะที่นี่สำหรับใครที่ไม่ได้เอาชูชีพมาก็คือไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็นี่มีเสื่อด้วยรองเท้าแตะก็มีมาม่าก็มีแล้วก็น้ำผลไม้ต่างๆก็มีมาแล้วค่ะของกินของเราเยอะมากอันนี้กระติกมีน้ำแข็งเสื่อแล้วก็น้ำต่างๆไปน้ำตกกันดีกว่าอยากไปเจอน้ำแล้วไปลุยซื้อตั๋วเรานั่งรถกอล์ฟเข้าไปนะคะคนละ30 บาทเพราะว่าเราก็ของเยอะมากเลยก็คือรถกอล์ฟมันจะพาไปส่งที่ชั้น 1เลยไปจ้าขึ้นรถกอล์ฟกันนี่คือเราต้องเดินไปทางนี้ค่ะโอเคขอบคุณค่ะถึงแล้วค่ะทุกคนไปจ้ะเรารีบเดินขึ้นไปถึงชั้น 2แล้วเดี๋ยวเราจะโชว์ของกินกันชั้น 1นะคะไหลขึ้นรางน้ำตกก็จะเป็นอย่างนี้อุ้ยอยากมาถ่ายกับขอนไม้เมื่อกี้ใหม่ดูเรฟเฟรนซ์มาถ่ายกับขอนไม้คือสวยมากมาวางของถ่ายรูปเช็คอินก่อนว่าเราถึงชั้น 1แล้วไปค่ะไปต่อกันถ่ายรูปเสร็จแล้วไปชั้น 2กันค่ะจับจองที่นั่งเรียบร้อยแล้วเพื่อกินข้าวกลางวันกันนะคะนี่คือชั้นที่2นะคะชื่อว่าวังมัจฉาเพราะว่านี่ปลาเยอะมากนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะมาเล่นน้ำกันที่ชั้นนี้แล้วก็แวะกินข้าวให้เสร็จชั้นนี้เพราะว่าชั้นต่อๆไปเนี่ยเขาจะไม่ให้เอาอาหารขึ้นไปแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยแกะของกินก่อนคือจานเขาเล็กไป กินกันหมดใช่ปะอาหารกลางวันของเรานั่นเองนี่เลยไก่ย่างนะจ๊ะน้ำตกตักหวานและส้มตำนานาเดี๋ยวชิมมีให้หน่อไม้อร่อยปะจ๊ะเป็นไงรสชาติอร่อยมากไม่อร่อยไม่ขี้หมูอร่อยนั่นแหละตอนนี้ขอตัวไปกินข้าวแล้วก็ชมวิวเพลินๆแล้วเดี๋ยวหลังจากกินข้าวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปข้างบนดูว่าไหมนี่จะสามารถพาทุกคนไปถึงชั้น 7ได้หรือเปล่ากินต่อไม่รอแล้วนะกินไหนกินหน่อไม้บ้างเด้นี่อันนี้กินแล้วนะนี่อร่อยมากเลยตอนนี้อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะใหม่ก็จะลงไปเล่นน้ำกันเดี๋ยวจะพาทุกคนว่ายแล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นตรงม้า
านน้ำตกตรงนู้นไปข้างล่างกันค่ะก็ถือว่าสวยมากนะคะก็ไปตรงนู้นกันน้ำเย็นมากสดชื่น สนุกไหม หนูเมื่อกี้โดดน้ำตกไปหนึ่งโดดน้ำตกไปช็อตหนึงค่ะ เดี๋ยวเรารีบขึ้นไปข้างบนกันต่อดีกว่า เมื่อกี้ตอนได้ตอนลืมอ่ะ เมื่อกี้ปลาที่ตอดเราอะชื่อว่าปลาพวง มันตอดอะคือแบบขนลุกอะเป็นคนบ้าจี้ก็เลยแบบรู้สึกไม่ชอบปลาสักเท่าไหร่ กินอยู่นะปลา อะไรนะ ชอบแต่กินอยู่นะ กินจ้าชั้น5สวยมากเลยอะ เบื่อไม่ลง เดินจากตรงนี้ไปอะเกือบโลอะไปปะล่ะ ปลาไปถ่ายน้ำตกก่อน ลุย ปลาค่ะชั้น3เอาให้รอดก่อนนะคะ let's go เอาจริงทางเดินไม่ได้แบบระกำลำบากเลยนะที่ไหนเนาะ ใช่นี่อันนี้ก็คือชั้น3เหมือนกัน3ไปปลาย เลย ชั้น4เลยไหมล่ะ ชั้น4หน่อยก็ได้ดูมันใจร้อนอ่ะแกถึงชั้น4แล้ว ฉันเห็นป้ายมันแล้ว เรามาได้เกินครึ่งทางแล้ว มีคนเหมือนจะไม่ไหวอะแก อยากไปชั้น ชั้น 5 ก็บอกว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกัน เราอาจจะไม่ได้แวะถ่ายชั้นนี้นะ เราจะทำเวลารีบเดินขึ้นไปถึงชั้น 5 กันดีกว่า ถึงยัง 5คิดว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยาก ต้องให้เจอแก้ เบื่อไม่โนเดี๋ยวเรามาลองแช่น้ำกันดูสิว่าจะเบื่อหรือไม่เบื่อ ไปจ้ะ มีคนกลัวจมน้ำ น้ำอ่ะคือเตี้ยแค่นั้น แต่มันอ่ะ เอาชูชีพมาด้วย น้ำเย็นเย็นจริงๆ คือหายเหนื่อยเราอาจจะพักเป็นที่ชั้นนี้แหละ ไม่ได้ไปชั้น7แล้ว เพราะว่า เดี๋ยวเราจะต้องไปล่องแพเปียกกันต่อที่แควทารานะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมจ้า ตอนนี้ขึ้นรถมาเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะรีบซิ่งไปที่แควทารานะ เพราะว่าเรามีนัดล่องแพกับเขาตอน4:30พอถึงปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวพาไปล่องแพเสร็จแล้วก็ค่อยไปชมห้องกันเนาะโอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่แควทาราจ้ะถึงแควทาราแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะรีบวิ่ง ไปล่องแพกัน เพราะว่าเรามาแบบ4:30เป๊ะเพราะว่าเขารอเราอยู่ใช่ไหม คนเยอะปะก็ไม่รู้อะ2 คนตอนนี้ค่ะ ทางเดินลงไปที่พักของเรา วันนี้เราพักแบบว่าริมแม่น้ำเลย สวยงาม ตอนนี้เนี่ยเราจะเดินผ่านห้องของเราก่อน เดี๋ยวจะแวะให้ดูห้องละกัน เพราะว่ามันเป็นทางขึ้นแพพอดีนะคะ คือใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยที่นี่เหมาะมาก ส่วนใหญ่จะเป็นแพที่แบบว่ามีเพลงตืดทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่นี่ก็จะเป็นฟีลแบบว่าพักผ่อนหย่อนใจเงียบๆอะไรอย่างงี้นะคะ เขาบอกว่าสไตล์ที่นี่เนี่ยเป็นการตกแต่งแบบโมเดิร์นลอฟก็จะเป็นโทนแบบน้ำตาลเหล็กๆอะไรอย่างงี้ แล้วก็นี่มินี่ให้นั่งด้วย เดี๋ยวหลังจากล่องแพเดี๋ยวกะว่าจะมาถ่ายรูปเล่นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแวะดูห้องก่อนเดี๋ยวเขาไปล่องแพแล้วห้องสวยมากใหญ่มากอะตอนนี้ต้องไปล่องแพแล้วเขารอเราอยู่ いい上お貸ししたか แพมาแล้ว let's go โอ้ยดีอ่ะไปเลยค่ะลูกพี่ลงคอไปอ่ะ เลิกเล่นแล้วเหรอ
รีสอร์ทแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะว้าเมื่อกี้ตกลงไปอ่ะสาแบบว่าจะซอบๆแล้วอ่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันแต่เดี๋ยวขออาบน้ำแต่งตัวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ร้านอาหารเย็นจ้า ถึงแล้วร้านอาหารเย็นของเรา ร้านโออีหลี สั่งดีกว่าค่ะหิวแล้วอะค่ะ กินแล้วนะคะนี่ขอเจิมด้วยนี่เลย งั้นเราจะเติมด้วยไก่ทอดน้ำปลาอร่อยมาก เฮ้ยน้ำจิ้มเขาแซ่บมาก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมของหมดเร็วอ่ะ นี่คือไซส์ M นะคะ คือถ้าใครสนใจก็มากินได้แต่ว่าต้องมาไวๆเตือนแค่นี้ไม่งั้นอดกินของอร่อยเพราะเราพลาดไปหลายเมนู สัก5 โมงจ่ามารอเลยจ้าเขาเปิด5 โมง5 โมงปั๊บเข้ามาเลย อ่า อร่อยอ่ะ อร่อยเนาะนี่มันอร่อยอ่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปดูที่ข้างล่างได้เดี๋ยวมันจะเขียน Facebook ของร้านมาให้ดูแล้วกันทำไมจะขอตัวไปกินก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีภารกิจไปทำแต่เช้าเลยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าจะพาไปทำอะไร เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ Good morning เช้าวันที่ 2 ค่ะทุกคน นี่มีอาหารมาเสิร์ฟให้ถึงห้องเลยนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปทำกิจกรรมตอนช่วงเช้ากัน ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไรรอแป๊บใหม่ขอไปกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะอาบน้ำช้างกันนะคะตอนนี้ ถ้าใครสนใจนะคะทางไทยทาราก็มีกิจกรรมอาบน้ำช้างนะคะจะเสียค่าอาบน้ำช้างคือคนละ500 บาท อันนี้ถ้าซื้อคูปองกับทางรีสอร์ทครับ ค่ะ จะได้ส่วนลด 50 บาท อ๋อก็คือจะเหลือ 450 ถึงแล้วค่ะลงกัน นี่นั่งรออยู่เหรอ นั่งรอการ์ตูนค่ะอ๋อนั่งรอช้างมาตื่นเต้นนะไม่เคยเล่นน้ำกับช้างเลยอะปวดแขนเฉย โอเค ไหนเป็นไงมั่ง ๆตอนเนี้ยเก่งทั้งตัวเลย เฮ้ย โอ้ขันน้ำได้เนาะ เฮ้ยตรงเฮ้ย อันซีนว่ะ น่ารักมากเลยทุกคน ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดตื่นเต้นดี สนุกใช่ไหมคะแฟนต้า เราเป็นเพื่อนกันเนาะ ถ้าใครสนใจมาได้เลยนะคะที่นี่มีอะไรบ้างคะพี่ น้ำช้างห้องแพดูช้างโชว์ วันนี้มีช้างโชว์นะคะเดี๋ยวพาน้องแฟนต้าขึ้นบกก่อนการ์ตูนแล้วมา Run ไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนค่ะทุกคน นี่เราจะมาให้รางวัลแฟนต้ากันนะคะ เสียงไปไหมโอ้ย thank you เสียง ค่ะเดี๋ยวเราไปดูโชว์กันเขามีโชว์ช้างด้วยมาค่ะเดี๋ยวเขาจะเริ่มแล้วตอนนี้น้องกำลังวาดรูปต้นไม้เอาดิเต้นไปด้วยวาดไปด้วย ไหนการ์ตูนเข้าไปทำอะไร ให้เพื่อนนวดหลังให้หน่อยไปแล้วไปแล้วเป็นไงบ้างคะดีค่ะ
ค่ะ สบายวะ สบาย สบายโอ้ย very good เฮ้ยใจตูดว่ะ 20 บาทอะไรก็ให้ครับ いい腕お貸しした ไป แล้วนี่จะไปไหน ไปขี่ช้างจ้า ก็เดี๋ยวไปนั่งชิวๆ ผึ่งให้เสื้อแห้งกันไปจ้า นี่อยู่บนช้างแล้วนะคะ いい腕お貸しした เมื่อกี้ลองคุยกับพี่ควานช้างพี่เขาก็บอกว่าส่วนใหญ่ที่เนี่ยชาวต่างชาติมากันเยอะ อยากลองชวนคนไทยลองมาเที่ยวกันลองมารู้จักกันน้องๆดูเราจะหลงรักอย่างไหมที่นี่มีกิจกรรมหลายอย่างเลยแนะนำไหมจะกลับไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วเดี๋ยวเราจะแวะหาอะไรกินก่อนกลับกรุงเทพเดี๋ยวเจอกันไปแล้ว いい腕お貸しした เรามาถึงคาเฟ่กันแล้วนะคะทุกคนสำหรับคาเฟ่นี้บอกเลยว่าใครที่ชอบถ่ายรูปอะไรเงี้ยคาเฟ่นี้ไม่ควรพลาดเพราะว่าที่ถ่ายรูปเยอะมากนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าไปเลยเข้ามาแล้วใช่ค่ะนี่ แต่ต้นไม้แล้วก็ของแขก เพื่อสั่งอาหารกันดีกว่าที่นี่นอกจากของหวานแล้ว ยังมีอาหารคาวด้วยนะจ๊ะกินอะไรจ๊ะ ที่นี่อะไรอร่อยนะ ที่ใหม่เคยอ่านมาเจอก็จะเป็นพิซซ่า1สั่งกันไปแล้วนะ เดี๋ยวรออาหารมากันอาหารมาแล้วนี่คือของเราทั้งหมดการ์ตูนแบบแอปสั่งมาเพิ่มหลายอย่างมากเลยก็อันนี้เป็นพิซซ่าหน้าแซลมอนแล้วนี่อันนี้แซลมอนเยอะกินแล้วนะเป็นยังไงไหนเขาบอกว่าเผ็ดมากหูชิมนิดเดียวแบบการ์ตูนมันต้องควรคำใหญ่กว่านี้ มาเลยอ่ะ แค่ลิ้นแตะไปอ่ะรสเผ็ดมันก็ค่อยออกมาแล้วอ่ะเผ็ดจริงไก่แบบเนื้อแน่นมากรสชาติแบบยังไม่เคยกินรสนี้ที่อื่นอร่อยมากๆเลยแบบ อันนี้คงหมายสั่งสปาเกตตี้ผัดขี้เมามาดีกิน อันนี้ขายดีที่สุดในบรรดาสปาเกตตี้ เป็นเลยคนมันแต่ว่ามันเข้มข้นมากเลยอะคนนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวขอไปกินของคาวก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อด้วยของหวานกันนี่ของหวานเรามาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนส่วนอันนี้เป็นเค้กช็อกโกแลตเมื่อกี้แอบชิมอันนี้ไป1 ลูกอร่อยมากขออนุญาตตักนะคะอันนี้ก็เอาด้านล่างก่อนละกันสัมผัสได้ถึงความนุ่มของเค้กนี่ครีมมีความหวานนิดๆเค้กก็นุ่มไม่หวานเวอร์อร่อยหุยข้าวใหญ่ไปปะอันนี้ไม่ได้อร่อยอร่อยนะ เหมือนบ้านนี่อ่ะ ฟินอะ ดีชอบอันนี้กว่านี้อีก ตัวเค้กหอมใบเตยมาก วันนี้เป็นไงบ้างคะสำหรับคาเฟ่ราวีรีวา บอกเลยว่าที่ไม่อกินเรากินอะอร่อยทุกอย่างคอนเฟิร์มแบบร้านเนี้ยถ้าให้คะแนนอะ10 เต็ม 10เลยอะ ใครมาการต้องมาโดนร้านนี้ ต้องลองมาดูแล้วก็ที่สำคัญวิวติดแม่น้ำเลย เดี๋ยวไว้จะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกตอนกลับสำหรับวันนี้ทริปการ EP 2 ของเราก็จะปิดวอล์กตรงนี้เลยนะคะมาการเนี่ยมีกิจกรรมทำอะไรเยอะกว่าที่คิดจริงๆ ใครที่ไม่เคยมาลองทั้งขี่ช้างล่องแพก็มาลองได้ เรียกว่าจบครบที่การแล้วก็ไม่ไกลกรุงเทพสำหรับใครที่ไม่ได้ดู EP ที่แล้วก็ไปดูน่ารักเหมือนกันรับรองนะคะ แล้วก็วันนี้ใหม่กับการ์ตูนแล้วก็ทุกคนลาทุกคนไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวทริปหน้าใหม่จะพาทุกคนไปไหนก็อย่าลืมรอติดตามนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม Sneak Out ด้วยแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย